มาแล้วครับทีมงานท็อปแท็บโอ้นี่ซอยนี้เองเหรอสวัสดีนะครับสวัสดีอยู่กับผมรถดำซิ่งดินด่วนนะครับตอนนี้ก็มาถึงมหาสารคามเรียบร้อยครับมาวิ่งกับทีมงานท็อปแท็บมากับนอนนัทเฮลโปรครับนี่มา2 คันครับวันนี้มาแล้วครับแมคโครเสียท็อปแท็บครับแม่มารอได้ถูกที่ถูกเวลาเหลือเกินครับเอาแคท E70 บอกฮะใช่ได้นิดเดียวใช่ E70 อ้าวก็เลยไม่ใช่ดูไปอย่างนี้เลยก็เลยแต่เมื่อกี้ไม่ชะลอเลยวะโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปบ่อดินกันเลยครับนี่ครับบ่อดินเข้าไปในป่าครับนี่เข้าป่าเลยนะครับบ่อดินครับโอ้วิ่งผ่านป่าสงวนเลยครับนี่โอ้โหทางแคบด้วยครับตอนนี้เข้ามาในบ่อประมาณ2 กิโลแล้วครับยังไม่ถึงเลยครับทางก็จะหลบกันยากนิดนึงครับทางแคบครับเข้าบ่อมาประมาณ3 กิโลครับนู่นครับอยู่นู่นครับ3 กิโลจากลาดยางมา3 กิโลครับถึงแล้วครับพี่น้องนี่มาถึงก็ลงเลยครับไม่รีรอครับโอ้อันนี้ท่อหรืออะไรครับนี่โอ้ถึงแล้วครับนี่อันนี้น่าจะเสียอุ้ยดินด่วนครับสติ๊กเกอร์เยอะแล้วคันนี้แบ่งหน่อยสติ๊กเกอร์เยอะแบ่งหน่อย นี่นะครับถึงหน้างานเรียบร้อยครับอุ้ยดินด่วนอันนี้หน้ายักษ์เหรอก็ไม่ใช่เหรอสมอเนาะนี่ครับเจ้าของรถเหมือนมาเฟียเลย ลุยครับแมคโครเรียกแล้วครับคันนี้ท่อลั่นครับคันนี้ท่อลั่นน่าจะ195หรือเปล่าคันนี้โอ้เรลั่นเลยครับมีตุ๊กตาอยู่ข้างหลังด้วยครับอุ้ยดินด่วนนี่ครับอยู่กับแคทครับ E70 มาดูว่าใส่เยอะไหมโอ้วิ่งทรายครับเป็นทรายเปิดเอาหน้าดินออกครับข้างล่างเป็นทรายครับรถดำยังมาไม่หมดนะครับโอ้เป็นทรายแบบสวยครับเอาไปทำบ้านได้เลยครับทรายนี้ครับคันนี้นี่ อุ้ยดินด่วนนี่สติ๊กเกอร์เยอะมากครับ
ท่อลัดๆหน่อยใส่ไม่เยอะครับโอ้ลั่นเลยครับรถเสียอุ้ยครับอุ้ยดินด่วนครับคันนี้เป็น NPR ครับบรรยากาศดีครับไม่มีแดดแต่เหมือนฝนจะตกครับไปติดสติ๊กเกอร์ E100B สวยใช่เปล่านะใส่ไม่เยอะครับวิ่งสบายๆครับกินข้าวยังกินแล้วโอเคเดี๋ยวไปขยับรถมาก่อนครับโอ้เสียท็อปแท็บครับขับรถไถมาเองเลยนะครับ โอ้ขับรถไถมาเองเลยเสียสวัสดีครับโอ้ยขับมาจากไหนนี่ เสียท็อปแท็บครับเอามา2 คันก่อนคนอื่นเขาไม่มาเนาะจอดกินข้าวเหรอไม่ขับไปหน่อยขับไปหน่อยนี่ครับวันนี้ก็มีโอกาสครับมาวิ่งกับเสียท็อปแท็บนะครับอยู่กับ E70 ซื้อมาจากเสียตินครับคันนี้นี่นะครับเท่าแก่ใหญ่ครับเสียท็อปแท็บครับมีช่องด้วยนะครับโอ้โหรถสวยกินแล้วครับก๋วยเตี๋ยวหน้าปากซอยน่ะเดี๋ยวเขาเที่ยงกินด้วยกันโอ้ไม่กล้ารถอีกคันมาก่อนเพราะว่าคนขับใหม่ไหนต้องไปเอาเป็นเทียนออกมาขับอ๋อเช้าเนี่ยผมก็รถกระบะมาน้ำมันมานี่เท่าแก่ให้ตังค์เติมน้ำมันเลยแล้วอีกคนทำไมไม่ลงมาไม่รู้เหมือนเอ้ยมาตังค์เติมน้ำมันก่อนเร็วมีปั๊มตรงไหนบ้างปั๊มเต็มไปเลยเต็มทุกทางเลยรถหนักรถเบาเติมได้หมดมันไกลวิ่งไกลหน่อยนะเสียนะไม่เป็นไรครับค่อยๆไปค่อยๆไปเราวิ่งข้ามเอาอ๋อเหรอ2 ทุ่ม 3 ทุ่มไม่เป็นไรเฮ้ยเหยียบกระจายเลยแหละคันละ1,500นะครับครับเดี๋ยวให้อีกคันหนึ่งเนาะจ่ายสุดทุกวันเลยบ่ก็คันละ1,500จำลองค่าน้ำมันให้คันละ1,500นะครับเราลองวิ่งดูก่อนจะวิ่งเร็ววิ่งเร็วใช่ไหมโอ้ผมซัดสัก120เลยเนาะเอาวันละ10 เที่ยวไม่ใช้ไม่หมดล็อกตังค์ไงโอ้เอาวันละ10 เที่ยวโอ้มีแต่รถงามๆเลยนะครับรถหล่อครับเพิ่งเห็นตัวจริงครับเห็นแต่ในเฟซใส่ติ๊กเกอร์ยังยังไหนติ๊กเกอร์มีไหมเท่าแก่ไม่เห็นให้เลย
ลายการ์ตูนครับโดเรมอนคันนี้เมกาครับเมกา2 คันไปพร้อมกันเป็นกระบวนเลย เดี๋ยวผมเอาสติ๊กเกอร์มาให้อยู่ อยู่ไหนอ่ะ เดี๋ยวน้องนี่ไงเดี๋ยวไปติดสติ๊กเกอร์ โอ้เดี๋ยวให้เสียติดให้เลยเนาะติดสติ๊กเกอร์ก่อนครับเดี๋ยวเราจะติดสติ๊กเกอร์กันครับท็อปแท็บนี่ครับ YouTube ด้วยนะมี YouTube ด้วยนะ อันนี้จะให้เสียนะอันนี้จะให้หมดเลย นี่นะ แจกเป็นรางวัลเลย โอ้โห ให้เสียตินนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็รางวัล มีคาราบาวให้คนละขวดด้วยนะครับแม่เสียท็อปแท็บนี่สุดยอดเลยครับเดี๋ยวไปดูเสียท็อปติดสติ๊กเกอร์ครับ เสียตินนี่จะเอาเบอร์44นะเพราะว่าเสียตินชอบเลข4นะ อ๋อ 44 ชอบซีชอบซีสีกันวะ โอ้ยแล้วอีกคันจะติดไหมอ่ะ ติด คันเนาะเดี๋ยวจะติดให้ก็ได้ครับถือไว้ก่อน เออติดฟังนี่ครับ นี่เอาหนาติดอย่างเงี้ยเอากระดาษมีกระดาษทิชชู่แบ่งเอากระดาษทิชชู่ทั้งหมดนั่นเดี๋ยวกระดาษไม่ติดทั้งตัวเนี่ยครับ ติดฟังไหนนั่นแหละตรงนั้นแหละงามนี่เสียท็อปลงทุนติดได้เองเลยครับ เดี๋ยวจะพาไปทอดเทียนนะครับ ต่อแถวไปทอดเทียนเลยทอดเป็นรวมทอดเทียนรวมก่อนนะโอ้มากหันกำลังขับรถไถอยู่หัวหน้าอ้วนอันFC เสียตินFC มัน เอาไหนอ่ะอยู่ไหนอ่ะ ยังไม่ตื่นเลย โอ้ย เสียอ้วนน้ำซิ่งยังไม่ตั้ง อ้วนน้ำซิ่ง ยังไม่ตื่น บอกแฟนขับเลยว่ายังไม่ตื่นเลย ผมจะมาสายแต่ผมก็กลับตรงเวลาแกบอก ไกลไหมล่ะจากบ้านมานี่นะ 20มั้ง20ไกลหน่อยค่อยๆวิ่งครับผมต้องบอกก่อนเลยว่าระยะทางมันไกลนะก็ถือว่ามาเที่ยวแล้วกัน มาเที่ยว มาเที่ยว มาเยี่ยมเสียท็อปเราอยากเจอมานานแล้ว กินไม่ได้ลูกรอคนโสดนะผมนี่ ผมชื่อวุฒิครับ โอ้ โอ้ย ติดเสียตินแล้วเนี่ย ใส่เสียตินทำเสน่ห์ใส่แล้ว ต้องใส่ ตรงไหมหรือจะเอาสูตรพอดี ประมาณนั้นแหละไม่ต้องสุดหรอกนั่นแหละดูขอบ ตรงไหมตรงก็ตรง ตรง ตรงก็ตรงนี่นะครับบริกรรมคาถานะครับเอา จัดไปโอ้นี่สั่งตัดยังไงนี่กี่บาท ประมาณแผ่นนึงก็100 กว่าบาทนะครับ แผ่นละ100เลยนะ ใช่ผมแจก FC ไปเนี่ยผมขาดทุนไปโอ้โหเยอะเลย โอ้ยไม่เป็นไรเพื่อ เสียตินก็จะได้ทำเลยอนาคตเนี่ยเสียวุฒิจะได้ทำเลย ผมอยากทำอยู่นี่แต่ผมยังไม่ท แล้วทำแจก ำแจก FC อยู่ FC หน่อยเอาแผ่นเล็กกว่านี้ก็ได้ฝ่ามือเนี่ย คือเด็ก นี่เห็นไหม นี่ครับออน044นะครับ ชอบสี ชอบสีครับ ชอบสีเอาคน นี่ครับนับก่อน1 2นี่ครับ3 4 5 6 7 เดี๋ยวมาเพิ่มอีก มาเพิ่มอีกกี่คัน หาซ่ายังไม่มา มาเพิ่มอีกกี่คันครับ มาเพิ่มอีกประมาณ 2-3 คันนะครับ ประมาณ10 คันเนาะตีไป10 คัน ต้องติดเด้อไม่ติดไม่ได้ ไปติดอะไรตรงนั้น ชีดงปิ้งนะครับคนดังมาครับ นี่เสียท็อปครับ มีช่องด้วยนะครับท็อปแท็บผูกล้อไฮโซครับ พ่อยอมแล้วผมหนุกแย่ผมงงอะไรด้วยติดในผู้ฝีมือสดๆกันเลยทีเดียว มาจากรถสดจากทะเล เดี๋ยวอุ้ยดัมซิงก็จะทำช่องนะครับ เนี่ยทำเลย คุณจะเอาวัดอะไรเขามีเนวัดดาวแล้วคุณจะเอาวัดอะไรครับ เอา เดี๋ยวเรา เหมือนฝนจะมาเลย เอายอดไปไหน อันนี้
เสียอุ้ยดินด่วนติดให้นะครับ ตรงมากชี้จะเด็ก ตัวนี้ก็ยกขึ้นแล้วติดไปน้ำเลยตัวนั้น 3M นั่นนี่ใช่ไหม 3M เลยแท้ๆเลย ติดแล้วไม่ออกเลยเห็นไหมตรงแล้วยัง เอาเลย ไปกลับชั่วโมงหนึ่งเนาะ ได้ประมาณชั่วโมงนึงอะถ้าไม่พักนะเดี๋ยวไปจอดกิน แล้วเที่ยงกินข้าวที่ไหนอ่ะ นี่เลย เนี่ย บ้านพักของเรานี่แหละบังกะโลเรานี่แหละ มันพักคุณสลา ทำไมถึงเอาออฟไซด์ไปทำอะไร เนี่ย บ้านข้อประปายาวเนี่ย อ๋อ ย้ายให้ดูทำไมคุณอุ้ยติดอย่างนั้นครับ คุณลอกตัวนี้ออกเลยครับอย่าให้มันลงเองครับนี่อันใสๆนี่ลอกเลยต้องติดกลางไรออกข้างกันเนาะ ทำไมครับทำไมพอได้ไปตัวนึงครับ สักเต็มตัวเปล่าเนี่ย พอได้ดู เดี๋ยว ครับ ไหนดูหน่อย เอา ไม่ดูเพิ่ง โอ้ย สักตูดด้วย ตูดมันลายธรรมชาติ เออ สักโอเค อืม นี่หน่อยนะ โอเคแล้ว ออกน้ำรถเขาเนี่ยทีวีเวลา วันนี้เราจะเดินทางแล้วนะครับ ออกเดินทางนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเสียท็อปนั่งไปด้วยครับ เดี๋ยวคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ